สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวที่สำคัญระดับชี้เป็นชี้ตายกัน นั่นก็คือมาตรฐาน GMP สำหรับผลิตเส้นใยวิสโคสเรยอนเกรดการแพทย์ของไทยเรยอนครับเราจะมาดูกันว่าตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านจนถึงตอนเลิกงานเนี่ยมีกฎเหล็กอะไรบ้างที่เราต้องเป๊ะสุดลองคิดดูนะครับว่าเส้นใยวิสโคสที่เราผลิตกันอยู่ทุกวันเนี่ยสุดท้ายมันไปอยู่ที่ไหนคำตอบคือมันไปอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ต้องสัมผัสกับร่างกายโดยตรงเลยครับอย่างผ้าอนามัยแบบสอดหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆแปลว่าอะไรแปลว่าสุขภาพของคุณใช้ขึ้นอยู่กับความสะอาดในโรงงานของเราแบบ 100% เต็มเลยครับๆ เพราะงั้นนโยบายหลักของเราเลยไม่ใช่แค่คำสวยหรูครับแต่คือเป้าหมายสำคัญที่ว่าคุณภาพต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยความสะอาดปราศจากการปนเปื้อนและตรวจสอบย้อนกลับได้นี่คือความมุ่งมั่นที่เราต้องป้องกันการปนเปื้อนทุกรูปแบบทั้งทางกายภาพเคมีชีวภาพแบบไม่มีข้อแม้เลยแหละครับวันนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปตามลำดับเลยครับเริ่มตั้งแต่ความสำคัญของสุขอนามัยเกรดการแพทย์การเตรียมตัวจากบ้านกฎการเข้าพื้นที่ข้อควรทำและข้อห้ามตอนทำงานการรับมือกับอุบัติเหตุและสุดท้ายคือเรื่องของความปลอดภัยที่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนครับเอาล่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยครับความสำคัญของสุขอนามัยเกรดการแพทย์ในโรงงานของเรามีการแบ่งโซนความเสี่ยงกันชัดเจนมากไฮไลท์ที่ต้องระวังขั้นสุดคือโซน A ครับตรงนี้เสี่ยงสุดๆเพราะเป็นจุดที่เส้นใยเปิดรับอากาศภายนอกเต็มๆอย่างเช่นในแผนกสปินนิ่งบางจุดถ้ามีการปนเปื้อนตรงนี้คือส่งผลกระทบถึงผู้บริโภคแน่นอนส่วนโซน B C และ D อย่างแผนกวิสโคสออกซิลลารีห้องแลบหรือคลังสินค้าก็จะลดหลั่นความเข้มงวดลงมาตามระดับความเสี่ยงครับทีนี้เรามาดูการเตรียมตัวจากบ้านกันบ้างครับกฎความปลอดภัยจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่ตอนเราตื่นนอนเลยนะการเช็คสุขภาพตัวเองนี่สำคัญมากครับถ้าตื่นมาแล้วรู้สึกว่ามีไข้ท้องเสียอาเจียนตาแดงมีแผลเปิดหรือเพิ่งไปคลุกคลีกับคนป่วยมาอย่าฝืนมาทำงานแล้วคิดว่านี่คือความทุ่มเทนะครับสำหรับงานเกรดการแพทย์อาการพวกนี้คือภัยคุกคามทางชีวภาพเลยล่ะต้องรีบแจ้งหัวหน้าและกรอกแบบประเมินสุขภาพหรือ Health Declaration ก่อนลงพื้นที่ทุกครั้งครับแล้วถ้าบังเอิญมีแผลเปิดล่ะจะทำยังไงกฎคือต้องปิดแผลด้วยพลาสเตอร์กันน้ำที่เป็นสีฟ้าและเครื่องตรวจจับโลหะสแกนเจอเท่านั้นครับทำไมต้องสีฟ้าก็เพราะมันจะตัดกับสีขาวของเส้นใยเราแบบชัดเจนเลยไงครับหล่นปุ๊บเห็นปั๊บและถ้าแผลอยู่ที่มือก็ต้องสวมถุงมือทับเข้าไปอีกชั้นด้วยเอาให้ชัวร์ที่สุดไปเลยถัดมาคือกฎเหล็กตอนที่เราจะก้าวเข้าพื้นที่ปฏิบัติงานครับเรื่องแรกเลยชุดยูนิฟอร์มต้องเป๊ะครับต้องสะอาดและสภาพดีห้ามมีได้หลุดลุ่ยหรือมีคราบเลอะเทอะเด็ดขาดและที่ลืมไม่ได้คือรองเท้าเซฟตี้ต้องขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนก้าวเข้าพื้นที่ผลิตเพื่อไม่ให้เราเผลอหอบเอาสิ่งสกปรกจากข้างนอกเข้าไปครับสำหรับการเข้าโซน A มี3สเต็ปที่ต้องทำตามลำดับแบบห้ามข้ามเลยครับ 1. สวมหมวกเก็บผมให้มิดชิดใครมีหนวดมีเคราก็ต้องใส่ที่คลุมด้วย 2. สวมยูนิฟอร์มและรองเท้าเซฟตี้ที่สะอาดและ 3. ล้างมือด้วยสบู่เหลวให้สะอาดหมดจดจำไว้นะครับเจลแอลกอฮอล์เอามาใช้แทนการล้างมือด้วยสบู่และน้ำได้ไม่เด็ดขาดครับมาถึงตอนเริ่มปฏิบัติงานจริงกันบ้างครับอะไรที่ควรทำและอะไรที่เป็นข้อห้ามกฎกติกามีชัดเจนเลยครับสิ่งที่ควรทำคือตัดเล็บให้สั้นและสะอาดกระเป๋าเสื้อด้านบนถ้าไม่ปล่อยให้ว่างก็เย็บปิดตายไปเลยดีที่สุดแว่นสายตาใส่ได้แต่ต้องรัดสายให้แน่นหนานะครับส่วนที่ห้ามเด็ดขาดเลยคือห้ามต่อเล็บห้ามทาสีเล็บและห้ามพกพวกปากกาเหรียญหรือมือถือไว้ในกระเป๋าเสื้อด้านบนลองนึกภาพดูสิครับก้มๆเงยๆทำงานอยู่แล้วเหรียญล่วงลงไปในเครื่องจักรโอ้โหนั่นคืองานเข้าของจริงเลยล่ะครับและในโซน A เราใช้นโยบายแบบไม่มีข้อยกเว้นหรือ zero tolerance อย่างเด็ดขาดครับห้ามนำอาหารเครื่องดื่มหมากฝรั่งยาหรือเครื่องประดับทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแหวนหรือต่างหูเข้ามาโดยเด็ดขาดครับกฎข้อนี้คือ 0% ยืดหยุ่นสำหรับโซนที่เสี่ยงที่สุดนี้เลยครับแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเป็นเรื่องของการทำความสะอาดล่ะเราต้องทำยังไงมาดูกันครับการทำความสะอาดประจำวันเรามีมาตรฐานชัดเจนครับต้องใช้อุปกรณ์ตามรหัสสีให้ถูกต้องจะได้ไม่เผลอเอาไม้ถูพื้นห้องน้ำมาถูในโซนผลิตพื้นผิวที่ต้องสัมผัสผลิตภัณฑ์ก็ต้องทำความสะอาดบ่อยๆห้ามวางอุปกรณ์ทิ้งไว้บนพื้นและต้องเก็บกวาดเศษขยะตกค้างออกให้เกลี้ยงทุกครั้งครับแต่ถ้ามีเหตุฉุกเฉินระดับสูงอย่างเช่นแก้วหรือพลาสติกแข็งแตกใกล้ๆสายการผลิตเรามี4สเต็ปด่วนที่ต้องทำทันทีครับ 1. หยุดเครื่องจักร
2. กั้นพื้นที่บริเวณนั้นเลยครับอย่าให้ใครเข้าใกล้ 3. ทำการกักกันหรือควอรันทีนผลิตภัณฑ์ตรงนั้นไว้ตรวจสอบ และ 4. ใช้เครื่องดูดฝุ่นหรือไม้กวาดเฉพาะจุดจัดการเศษซากให้เกลี้ยง เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีเศษอะไรหลงเหลืออยู่เลยครับ และข้อนี้ขอขีดเส้นใต้หนาๆไว้เลยนะครับ ห้ามใช้ปืนลมหรืออากาศอัดทำความสะอาดในจุดที่มีผลิตภัณฑ์เปิดสัมผัสเด็ดขาด เพราะอะไร เพราะแรงลมมันจะไปเป่าเอาฝุ่นละอองเล็กๆที่เรามองไม่เห็นให้พุ่งอัดเข้าไปฝังตัวในเส้นใยเกรดการแพทย์ของเรานั่นสิครับ แบบนี้คุณภาพพังแน่นอน มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ความปลอดภัยคือหน้าที่และความรับผิดชอบของทุกคน การที่เราเข้มงวดกับมาตรฐานพวกนี้ ไม่ใช่แค่ทำไปเพื่อให้ผ่านการตรวจสอบนะครับ แต่มันคือการร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ ไปพร้อมๆกับเรื่องอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยในการทำงานของพวกเราเอง มันคือความรับผิดชอบร่วมกันตั้งแต่ตอนตอกบัตรเข้าจนถึงตอนเลิกงานเลยครับ ก่อนจะจบกันไปผมอยากให้ทุกคนลองคิดตามนี้ครับ ถ้าแค่มือที่ไม่ได้ล้าง หรือปากกาแท่งเดียวที่ตกลงไป มันสามารถทำลายผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์และเป็นอันตรายต่อชีวิตคนได้ แล้วการที่เราตั้งใจทำตามกฎอย่างเคร่งครัดในวันนี้ล่ะ มันจะช่วยปกป้องผู้บริโภคในวันพรุ่งนี้ได้มหาศาลขนาดไหน ทุกๆกิจวัตรของพวกเราที่นี่คือด่านหน้าที่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ฝากไว้ให้คิดแล้วนำไปปฏิบัติกันนะครับ หวังว่าข้อมูลสรุปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ